ก่อนจะมารับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง Family Camp ด้วยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลกำลังทำอะไรอยู่กำลังหาหอยมีหอยอะไรบ้างครับฮะหอยอะไรบ้างครับก็หอยเชอรี่มั้งแล้วก็หอยขมน้องๆอย่ามาที่นี่นะเพราะทรายมันถูกเท้านี่ใส่รองเท้าบูทไหมต้องใช้ใส่รองเท้าบูทแล้วต้องใช้ไม้วัดว่าไข่ลึกขนาดไหนตอนนี้นะครับเราจะมาหาหอยตรงบ่อนู้นก่อนนะครับแล้วก็ไม่ตรงนั้นมันลึกไม่เอาลึกตรงนี้ลึกก่อนลึกก่อน
ลืมกดติดตามช่อง Family Camp ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ